นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสมาหิโตยะถาภูตังปชานาติติต่อไปจะได้กล่าวธรรมกถาเพราะเป็นเครื่องประดับสติปัญญาเพิ่มพูนบุญบารมีของคณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายซึ่งวันนี้ก็เป็นโอกาสดีอีกวันหนึ่งที่พวกท่านทั้งหลายได้มาประชุมพร้อมเพรียงกันเพื่อจะฟังพระธรรมเทศนาจิตเบื้องต้นพวกท่านทั้งหลายก็ได้ทำวัดสวดมนต์ซึ่งก็เป็นบทธรรมคำสอนหรือเป็นบทที่นมัสการหรือพรรณนาสาธยายคุณความดีบารมีของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ด้วยอย่างบทเบื้องต้นที่เราว่าอรหังสวากขาโตสุปฏิปันโนนี้เป็นบทที่พวกเราทั้งหลายกล่าวนมัสการกราบไหว้ในคุณของพระรัตนตรัยบทที่เราทำวัดสวดมนต์เย็นอันนั้นเป็นบทที่กล่าวพรรณนาสรรเสริญปัญญาบารมีของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เพราะฉะนั้นที่เราสวดเราสาธยายไปแต่ละบทแต่ละอันนั้นล้วนแล้วแต่เป็นมงคลล้วนแล้วแต่เป็นความดีเกิดขึ้นกับพวกเราทั้งหลายที่หวังความสุขความเจริญหวังความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองเพราะพวกเราทั้งหลาย ที่ยังมีวัฏสงสารคือการท่องเที่ยวเกิดแก่เก็บตาย อยู่ในวัฏฏะนี้ทุกคนก็หวังแต่ความสุขความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองทั้งนั้นเพราะฉะนั้นทำโอวาทธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกบททุกบาทพวกเราทั้งหลายที่ได้นำมาประดับนำมาปฏิบัติประดับสติปัญญาประดับกายวาจาใจของพวกเราเพื่อหวังความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองทั้งนั้นหรือมองในอีกลักษณะหนึ่งมองในอีกแง่หนึ่งมุมหนึ่งก็มาเพื่อขัดเกลาสิ่งที่ไม่เป็นมงคลทั้งหลายออกจากกายวาจาใจของเราเพราะคุณความดีของบารมีธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ช่วยขัดเกลาสิ่งที่ไม่เป็นมงคลทั้งหลายออกจากกายออกจากวาจาออกจากใจของเรา
ไม่มีอย่างอื่นที่จะมาช่วยขจัดหรือว่าขัดเกลาออกจากจิตใจของเราได้นอกจากโอวาทธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นที่พวกเราทั้งหลายได้เริ่มเบื้องต้นนั่นแหละเป็นมงคลขั้นหนึ่งก็ว่าเป็นความดีอีกขั้นหนึ่งเพราะธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่กำจัดขัดเกลาหลายระดับนะว่าหรือจะพูดในลักษณะหนึ่งว่าขั้นหยาบขั้นกลางขั้นละเอียดวันในขั้นหยาบขั้นกลางขั้นละเอียดการปฏิบัติก็มีตามระดับหรือภูมิของกิเลสหรือว่าคุณความดีของสิ่งนั้นที่จะกำจัดขัดเกลากับสิ่งเหล่านั้นให้ทันกับสิ่งเหล่านั้นที่มีอยู่อย่างที่พวกเราทั้งหลายได้ถือปฏิบัติสืบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็คือเบื้องต้นที่ไม่ว่ายุคใดสมัยใดถ้าเราได้พูดถึงเรื่องพระศาสนากราบไหว้ในคุณพระศาสนาอยู่ถ้าพูดเรื่องถึงพระศาสนาอยู่ตราบใดก็พูดเรื่องถึงของทานศีลภาวนาอยู่ตลอดเพราะจะพูดเรื่องอื่นมันก็ไม่ใช่ทางที่จะให้นำไปสู่ความสะอาดความบริสุทธิ์ความถึงวิมุตติได้ถ้ากล่าวถึงโอวาทธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงตรัสสอนเอาไว้ก็ไม่หนีไปจากหลักแห่งทานศีลภาวนาถ้าตราบใดที่ยังปฏิบัติตามทานศีลภาวนานี่อยู่ก็ให้มั่นใจได้เลยว่านั่นแหละเป็นทางเดินไปสู่ความที่สุดวิมุตติพระนิพพานได้ในที่สุดเพียงแต่ว่าผู้ที่ปฏิบัติตามหรือว่าเดินตามทางสายนี้จะเดินได้ช้าเร็วมากน้อยต่างกันเท่านั้นเองแต่ที่สุดแล้วก็คือต้องถึงที่สุดด้วยกันทั้งนั้นจะต่างกันบ้างก็คือการเวลาและสถานที่แต่ที่สุดก็คือต้องถึงที่สุดคือวิมุตติด้วยกันไม่มีใครที่จะไม่ถึงแต่ขอให้เดินในหลักแห่งทานศีลภาวนานี้ที่อื่นไม่มีพระองค์บอกว่ามีหลัก3อย่างนี้เท่านั้นอย่าได้สงสัยเลยท่านว่าอย่างนั้นนี่แหละอันสิ่งเหล่านี้พวกท่านทั้งหลายก็เข้าใจถ้าไม่เข้าใจก็คงไม่ได้ปฏิบัติที่ได้ปฏิบัติสืบกันมาจนเป็นนิสัยเรื่องการให้ทานการรักษาศีลการเจริญไหว้พระสวดมนต์ก็ได้ปฏิบัติสืบกันมาอย่างเมื่อกี้นี่แหละพวกเราท่านทั้งหลายก็ได้สวดและสาธยายก็ถือว่าจบผ่านไปอีกวาระหนึ่งบัดนี้เรื่องที่ว่าจะฟังธรรมหรือว่านั่งสมาธิอันนี้เป็นของที่ว่าละเอียดมากกว่าที่หลักของทานกับศีลภาวนาเพราะอันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องใช้สติกำหนดพิจารณาเตือนตนเองโดยเป็นกรณีพิเศษเพราะว่าจิตของพวกเราทั้งหลายตั้งแต่จำความได้เกิดมาเป็นมนุษย์บุรุษหญิงชายนี้ธรรมชาติของจิตเขาก็ต้องซัดสายไปตามสัญญาอารมณ์ตามอดีตอนาคตตามรูปตามเสียงของเขาอยู่อย่างนี้ตลอดบัดนี้เมื่อเรามาฝึกหัดทำสมาธิจะให้เขาอยู่กับอารมณ์อันเดียวหรือให้เป็นหนึ่งไม่ให้เขาซัดสายไปตามรูปตามเสียงก็ไม่ใช่ฐานะที่จะทำได้ง่ายๆแต่อาศัยว่าเรามีสติควบคุมหรือทำด้วยศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสตามหลักโอวาทที่พระพุทธเจ้าท่านแนะอุบายไว้ให้แต่ผลที่สุดก็หนีจากความภาคความเพียรหรือความอุตสาหพยายามของพวกเราทั้งหลายไปไม่ได้
ว่าจะต้องสงบรวมลงมาเป็นองค์สมาธิได้ในที่สุดนี่แหละที่ได้ยกขึ้นมาเป็นภาษิตที่ว่าสมาหิโตยถาภูตังปชานาติที่พระพุทธเจ้าสอนให้พวกเราว่าบางคนก็สงสัยว่าทำไมพระองค์ถึงสอนให้พวกเราทำสมาธิสอนให้มีทานมีศีลและทำไมพระองค์ถึงสอนให้พวกเราทำสมาธิเพราะสมาธินี้ถ้าเราฝึกไปทำไปถ้าจิตของพวกเรารวมเป็นองค์สมาธิได้เมื่อไหร่ก็จะได้รู้เห็นตามเป็นจริงเมื่อจิตของพวกเราทั้งหลายรวมลงไปแล้วเกิดปัญญารู้เห็นตามเป็นจริงเมื่อไหร่จิตของพวกเราทั้งหลายก็จะได้ปล่อยวางอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นจากที่เคยลุ่มหลงมัวเมามาในอดีตภพอดีตชาติหรือปัจจุบันชาตินี้ที่เคยให้ความสำคัญมั่นหมายยึดถือว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาเป็นอะไรต่างๆที่พวกเราให้ความยึดมาโดยตลอดแต่สิ่งเหล่านั้นเขาไม่ได้ให้ความหมายว่าเราไปให้ความหมายเขาก็เป็นไปตามคติธรรมดาธรรมชาติของเขาแต่เราพูดไปให้ความหมายเมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นไปตามความต้องการไม่เป็นไปตามความสำคัญของเราพวกเราก็เลยเป็นทุกข์ทั้งที่สิ่งเหล่านั้นเขาไม่ได้ให้ความสำคัญหรือไม่ให้ความหลงไม่ให้ความมัวเมาอะไรไม่ว่าใครไปให้ความสำคัญไปให้ความมัวเมาหรือให้ความหลงว่าเราสมมุติเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ที่จริงเขาไม่ได้อะไรเห็นใจหรือว่าไม่ความยินดีพอใจกับผู้ไปให้ความหมายเขาก็เป็นคติธรรมดาของเขาเป็นยังไงเขาก็เป็นไปตามนั้นยกตัวอย่างได้เกิดขึ้นมาในเบื้องต้นก็แปรปรวนไปในท่ามกลางแล้วก็สลายไปในที่สุดโดยเฉพาะรูปร่างกายของพวกเราแต่ละท่านแต่ละคนอย่างที่พวกเราทั้งหลายเกิดมาก็ได้รู้นี่เห็นกันอยู่ที่ผ่านๆมานี่แหละความสัตย์ความจริงเขาเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจเห็นเป็นอย่างนั้นเราก็จะได้รีบตักตวงประกอบกระทำบำเพ็ญเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับจิตใจของตนเองเอาไว้เป็นที่พึ่งที่ยึดเมื่อตักตวงเอาได้เต็มที่แล้วถึงการถึงเวลาสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นกับตนเองแล้วเมื่อเราได้ความดีหรือว่าเราได้ที่พึ่งเต็มใจของเราแล้วมีสิ่งเหล่านี้เขาจะอันตรธานหรือเขาจะวิบัติไปอย่างไรก็ถือว่าเป็นคติธรรมดาของเขาจิตของเราก็เลยไม่มีความทุกข์ร้อนไม่มีความเศร้าโศกเสียใจคือรู้ชัดด้วยปัญญารู้ชัดด้วยใจของตนเองแล้วว่าอันนี้เป็นความจริงของเขาเป็นความจริงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เรายังไม่เกิดสิ่งเหล่านี้เขาก็เป็นอย่างนี้เราเกิดมาสิ่งเหล่านี้ก็เป็นอยู่อย่างนี้เมื่อเราล่วงลับจากไปตราบใดที่ยังมีการเกิดอยู่โลกนี้เขาก็เป็นอยู่อย่างนี้เพราะเป็นเรื่องคติธรรมดาของโลกมีมาตั้งแต่การไหนๆเราเกิดมาเขาก็เป็นอยู่เมื่อเราล่วงลับจากไปโลกตราบใดที่ยังมีการเกิดสิ่งเหล่านี้ก็เป็นอยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้อาคารบ้านเรือนหรือวัตถุสิ่งของเครื่องใช้อะไรต่างๆในโลกก็เข้าใจได้ชัดเจนว่าเป็นของพึ่งพาอาศัยได้เฉพาะในปัจจุบันโลกนี้เท่านั้นเมื่อถึงการถึงวาระนั้นแล้วก็ปล่อยไว้ตามคติธรรมดาของโลกเขาความดีทุกอย่างที่ตัวเองได้สังสมอบรมหรือว่าปฏิบัติให้เกิดให้มีขึ้นกับตนเองจากภาคปฏิบัติแล้วสิ่งนั้นก็เป็นสมบัติเต็มใจของตนเองนั่นก็เลยไปได้แบบสุขติไปได้แบบสบายหายห่วงเลยภาษาพระท่านก็ว่าไปแบบสุขโตไปแบบไม่ได้มีความสิ่งอะไรผูกพันไปแบบไม่มีอะไรเป็นเครื่องกดท่วงนี่แหละการปฏิบัติด้านพระศาสนาหรือว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเมื่อที่สุดแล้วพระองค์มุ่งเอาจุดนั้นท่านสอนทั้งว่าความสุขข้างเบื้องต้นอย่างสอนให้มีทานมีศีลแต่สอนเพื่อเราจะได้
ว่าอินทรีย์บารมีเรายังไม่ถึงที่สุดเมื่อไรได้เวียนว่ายตายเกิดอยู่เราก็จะได้มีสุคติมนุษย์สมบัติโภคสมบัติเราก็จะได้ปฏิบัติบำเพ็ญก็ได้มีแต่สิ่งอำนวยความสะดวกให้ทีนี้เมื่อบารมีอินทรีย์ของเราแก่กล้าแล้วเราถึงที่สุดแล้วสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งอำนวยให้เราถึงที่สุดสิ่งนี้เราก็ได้ปล่อยวางให้เราไปได้ถึงสู่สุคติได้ตามธรรมดาของโลกทั้งหลายที่เป็นอยู่หรือตามคติที่ครูบาอาจารย์หรือพระอริยะทั้งหลายท่านไปกันนี่แหละที่เราปฏิบัติหรือว่าเรากราบไหว้ทั้งกล่าวกับนมัสการทั้งกล่าวสรรเสริญคุณความดีบารมีของพุทธเจ้าเราก็อาศัยพระศาสนาเป็นเครื่องปฏิบัติแต่คุณความดีที่เราได้อาศัยพระศาสนาปฏิบัติบุญกุศลหรือความดีทุกประเภทเป็นสมบัติของพวกเราผู้ปฏิบัติที่นี่ไม่ได้ไปเป็นความดีของพระศาสนาแต่อาศัยพระศาสนาเป็นเครื่องปฏิบัติเฉยๆความดีได้มากน้อยเท่าไหร่ความดีเหล่านั้นมาเป็นสมบัติของพวกเราผู้มาปฏิบัติกราบไหว้มาเป็นความดีของพวกเราผู้ปฏิบัติบูชามาเป็นความดีของพวกเราผู้ให้ความเคารพเลื่อมใสพระพุทธเจ้าหรือว่าพระรัตนตรัยท่านเป็นผู้หรือพระองค์ตรัสแนะบอกไว้ให้สำหรับผู้ที่นำไปประพฤติปฏิบัติถ้าใครปฏิบัติได้มากน้อยเท่าไหร่ความดีเหล่านั้นเป็นสมบัติของแต่ละท่านแต่ละคนผู้ที่นำไปปฏิบัตินับเป็นผู้ที่นำไปประดับสติปัญญาเพิ่มพูนบุญบารมีให้กับตนเองไม่มีใครที่จะมาแบ่งมาแย่งหรือมาปล้นมายึดเอาของแต่ละท่านละคนไปได้เป็นสมบัติของบุคคลคนนั้นที่จะนำติดตัวหรือว่าเป็นสมบัติที่จะนำไปสู่สัมปรายภพจนกว่าจะถึงที่สุดวิมุตติคือพระนิพพานได้นี่แหละการที่เราปฏิบัติด้านพระศาสนาเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายถือว่าเกิดมาเป็นมนุษย์ได้พระพุทธศาสนาแล้วก็มีโอกาสคือมีความศรัทธาความเชื่อในด้านพระศาสนาจึงได้มากราบมาไหว้แล้วก็ได้มาปฏิบัติตามโอวาทศาสนธรรมคำสั่งสอนนี่แหละถือว่าความดีบุญบารมีของพวกเรามีไม่น้อยแต่ที่เราปฏิบัติไปมรรคผลที่ยังไม่เกิดก็ถือว่าอินทรีย์บารมีของเราพวกเราทั้งหลายยังไม่แก่กล้าพอที่จะให้เห็นมรรคผลในระดับนั้นแต่ความดีเกิดขึ้นจากที่เราให้ทานรักษาศีลไหว้พระสวดมนต์สิ่งเหล่านี้เป็นความดีที่จะให้ผลกับพวกเราบางท่านบางคนก็จะได้ผลในปัจจุบันชาติหรือบางท่านบางคนก็อาจจะให้ผลในภพต่อไปบ้านได้ให้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ไม่สามารถที่จะบอกได้แต่ท่านบอกว่าช่างไม่ได้ตวงไม่ถูกว่ามากน้อยแค่ไหนท่านว่าอย่างนั้นนี่แหละท่านบอกเคยพูดเอาไว้ว่าการผู้สมาทานศีลรักษาศีลได้สมาทานบริสุทธิ์บริบูรณ์ไว้วันหนึ่งคืนหนึ่งอันนี้สงได้มากน้อยแค่ไหนท่านบอกว่าช่างไม่ได้ตวงไม่ถูกว่ามากน้อยแค่ไหนนี่แหละพวกเราทั้งหลายให้เข้าใจอย่างนั้นแล้วขอให้จงตั้งใจและรักษาศรัทธาความเชื่อภาษาท่าความเลื่อมใสของพวกเราไว้ให้มีในคุณพระศาสนาต่อไปแล้วก็เรื่องนี้แหละทำสมาธิก็ขอให้มันกระทำบำเพ็ญรักษาอารมณ์ความสงบของตนเองเอาไว้ไม่วันใดก็วันหนึ่งเราจะได้เห็นคุณค่าเห็นราคาจากที่เราเอากายเอาวาจาเอาใจของเรามาปฏิบัติมาน้อมนึกอยู่ในคุณพระรัตนตรัยคือพุทโธธัมโมสังโฆถ้าถึงวาระถึงวันใดวันหนึ่งจิตของเราสงบรวมลงเป็นองค์สมาธิได้เราก็จะเห็นคุณค่าเห็นราคาของตนเองว่าท
ถ้าเราไม่นำเอาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่นำเอาคุณพระรัตนตรัยมาประดับสติปัญญามาประดับกายวาจาใจของเราความสุขชนิดนี้ความสงบชนิดนี้ความเย็นกายเย็นใจชนิดนี้เราคงไม่มีโอกาสได้พบได้เจอเราจะอุทานกับตนเองได้อย่างภูมิใจอย่างเต็มใจถ้าเราเอานำมาประพฤติปฏิบัตินำมาปฏิบัติกายวาจาใจของเราถ้ามันเกิดขึ้นความสงบเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราจะอุทานแต่ยังไม่สงบเราก็จะเพียงแต่ว่าอินทรีย์บารมีเรายังอ่อนบุญบารมีของเรายังน้อยคิดว่าจะปฏิบัติไปก็อย่างนั้นจะคิดอย่างนั้นเวลาปฏิบัติไปแต่ถ้าเมื่อความสงบเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราจะอุทานกับตนเองเลยว่าถ้าเราไม่ยอมทุกข์ยอมลำบากไม่ยอมเจ็บยอมปวดไม่มีภาคต่อสู้จากการปฏิบัติบำเพ็ญเราคงไม่มีโอกาสได้พบได้เจอความสุขเกิดขึ้นจากภาคปฏิบัติจะไม่มีโอกาสได้พูดได้คุยกับตนเองหรือมีโอกาสจะได้อุทานกับตนเองอย่างนี้แน่นอนแต่ถ้าเกิดขึ้นเมื่อไหร่นั่นแหละความอุทานตรงนี้จะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจแต่มันความสุขเกิดขึ้นโดยที่เราไม่เคยพบเคยเจอจิตของเราไม่มีความสุขทุกคนก็ต้องอุทานเพราะความสุขที่ไม่เคยพบเคยเจอมาก่อนอุทานได้แน่นอนเพราะฉะนั้นดังที่ได้กล่าวมาขอให้พวกท่านทั้งหลายจงภูมิใจตัวเองและจงตั้งใจตัวเองบูชาในคุณพระรัตนตรัยกราบไหว้เพื่อความบริสุทธิ์เพื่อความเจริญงอกงามของตนเองในคุณพระศาสนาสืบต่อไปPaul started the evening by express one of the verses from the Dhammapada, Samahito Yatha Bhutang Pachanati. He has expressed that for once to have an opportunity to be close and be able to hear Dhamma, the teachings of the Buddha, so that we can increase our wisdom faculties. It's not easy. By coming here today, we have committed ourselves in this meeting so that we can listen to the Dhamma. I have noticed that you started the evening by doing some chanting. The chanting allows us to express our sense of devotions and worship the goodness of the Buddha, the Dhamma and the Sangha. And also in the chanting we can recollect the Pāramītas of the Buddha himself, this very present Buddha and all of the Buddhas before us. By doing the chanting, we are doing this sense of goodness within ourselves. We are developing ourselves. We are increasing our level of punya, because while we are still living, we have a long way to go in this round of samsara. We need all of the goodness that we can accumulate. We also need to follow the teachings and the guidelines of the Buddha. Every little goodness, every little bit of wonderful Dhamma teachings are all very important. Everything that we are doing because we want to be able to understand our body and our speech and our mind, so that we can overcome the unwholesomeness, the unattractiveness that we have within our body, within our mind, within our citta, within our speech. Unfortunately, there are no other ways of allowing our heart and our mind to be purified except within the Dhamma teaching. The Buddha have gave us a lot of guidelines, and his teaching and his Dhamma will allow us to overcome the different stages of the defilements that we have within us, starting from the coarseness and the roughness of our mind,
to the milder and the more refinements of the mind. When we are practicing, we have to always remind ourselves the good fortunes that we have to be within this Buddha Sasana. This means that we have started off well, and by doing so we have to take on the teachings of the Buddha. His main foundations in allowing people to practice is all about understanding the generosity practice, the precepts practice, and the meditation practice. All of this means of practice are allowing our heart and mind to be pure, to be cleansed, so that one day we can realize the higher teachings. Obviously, everybody are practicing according to the same guidelines, but our time frames will be very much different. Some people will be able to practice very quickly. Some people, their practice will be a bit slower. But don't be disappointed by anything that you are experiencing. Try to follow according to the foundations that the Buddha have laid down. And by doing so, Luang Por is very confident that you will be able to have the right experiences and having the taste in the actual Buddha's teachings, the taste in the generosity, in sila and bhavana, because this is the only way. There are no other ways, no other shortcuts by any means. You started the evening by doing the chanting. The chanting helps us to create a better state of mind, so that when we come and listen to the Dhamma talk, our mind is much more ready so. When we are listening to the Dhamma, we are here to cultivate, to practice our mind. We have to always train ourselves, be aware. The reason for this is because we have accumulated a lot of tendencies. We have been born, we have followed our defilements and our liking, our disliking, our attachment for many years. We have been following all of the sights and sounds, our moods and our emotions. And because of that, we have to take our time in our practice. We have to train our mind until our mind become very still, very tranquil, and very peaceful. When the Buddha is teaching the Samadhi, he wants us to be able to learn from our own mind, be able to understand the sense of generosity and sila. Now, these are two simple faculties where it will help to nurture one's mind when you are practicing, when you are meditating. Never be discouraged by your practice. Trying to always remind yourself that every little bit of practice is what we need. Regardless of how small, how insignificant that practice may be, we are accumulating everything so that one day we can experience that samadhi, so that one day we can experience that trueness in our practice and understand the actual teachings of the Buddha. Having understood the teachings of the Buddha, you will know that you will be able to overcome this sense of self, all of the attachments that we have. We will have a better understanding, because at the moment we have given a lot of things. We have given labels to many things, and because of those labels, we have given them the sense of importance, the sense of attachments. But with the right understanding, we will know and understand that everything arises because of certain causes and conditions, and everything ceases away because of certain changes in the causes and that changes in our conditions. Everything has its true nature. But for the time being, we need to try to accumulate that refuge that we must have within our heart. Because when the time comes, when the changes happens, we will not be saddened, we will not be depressed and stressed and upset by it, because we have a better understanding of how things really are.
Even though we are still living in this world, we always have to remind ourselves again and again that the things that we are experiencing, they are just this way. No matter how we want it to be otherwise, whether we like it or not, the world will always be like this. Because we are still living in the world, we have to rely on the world. Whatever conditions we may have, whether they are good conditions or some unattractive conditions that we don't like, we have to rely on them, work with them. So one day we can have the right refuge. But by doing so, we have to continue to develop our goodness so that we can go well and be well. We have this sense of sukhato, the one who can go well, travel well. And one day we can overcome our sense of attachments. But first, we have to continue practicing with our sense of generosity, trying to nurture our sila, our precepts. Now this will bring about our paramitas, because at the moment, the reason that we are still here is because our paramitas is not enough, our goodness in our heart and mind is not enough. We have to always add on, increase our paramitas by practicing. The more we are practicing, the more diligent we are, the more we can let things be, the more we can let go. And again, we have to remind ourselves, regardless of the difficulties, we have to try to follow this wonderful path, the noble path that we are practicing on. So by practicing well, like today you've done some chanting, now this is according to the teachings of the Buddha. By doing so, you are as if you are helping to extend the life of the Buddha Sasana. But everything that you are doing, as long as it is according to the Buddha's teaching, you are doing it to help yourself. You are doing it to develop yourself. The Buddha really emphasizes a lot that we must try to practice diligently. Because the more you do, the more you receive. The less you do, the less you receive. And once you have accumulated your goodness within your heart, nobody else can take that away from you. Nobody else can steal it from you. It will be with you until the day you reach Nibbana. You have to remind yourself of how fortunate you are to have been reborn as a human being, to be here, to have the right faith and wisdom and all of the right faculties, to have the right means of wanting to do the simple things as, the chantings and the practice of sila. And however much you have done, you should try to be aware of the good result that you are receiving. Sometimes the result will be visible right here, right now, in the present moment. Sometimes the result will come in the near futures or in the next lifetime. But the Buddha also said, regardless of the result, you can never measure how much you have accumulated. It's countless. It's amount of goodness the ones have done. The only thing that we can do would be to nurture our good qualities, to nurture our faith and our devotions in the Buddha Sasana, to nurture our peacefulness of mind, our beautiful heart, our lucid mind, so that one day we will continue to grow and become more mature in our practice, so that we can have a better understanding of Putto, Uttamo and Sankho, so we can have it imprinted within our heart. We can always imagine how it will be when our mind is peaceful and lucid and bright. But the peacefulness that comes from your good practice, when it really comes, it will always be otherwise. The only way for all of us to be able to experience the fruits of our practice through our body, our speech and our mind is to always be very, very diligent. If you are still feeling that your mind is not peaceful, if you are still restless by any means, remind yourself that I am doing the right thing. Just have to be diligent in accumulating
more bunya, more baramitas, regardless of how little that may be. Sometimes practicing can be very difficult, very tough. Sometimes there are lots of aches and pain. But think of it this way, when you're experiencing a little bit of suffering or stress here and there, sometimes it can be helpful. Because through sufferings, sometimes happiness can arise. So for today, I would like to encourage you to continue to be diligent in your practice. Always remind yourself that every little bit that you are doing with the practice as a means of offering to the Buddha, as an offering to the Buddha Sasana, and most of all, as a pathway of developing oneself to become a better person. Nowท่านอาจารย์ I have a question. Yeah, because Luang Por Thong Daeng stayed practiced many years with Luang Por Plien, and then I would like to find out, how was the experience like living with Luang Por Plien, and is there any interesting encounters?แต่ก่อนก็มีหลายอย่างอยู่นั่นแหละ ตอนนั้นยังเป็นพระหนุ่มพระน้อยอยู่แต่ก่อนแล้วพระเด็กๆเนาะ ท่านก็พาไหว้พระสวดมนต์เสร็จอย่างพวกเรานี่แหละสวดเสร็จท่านก็พานั่งสมาธิบางทีทีละ45 นาทีบ้างทีละชั่วโมงบ้างบางทีแล้วก็ท่านก็คุยหรือว่านำปฏิปทาที่ท่านปฏิบัติบำเพ็ญมาที่ท่านมีความสุขความสบายหรือว่าท่านเห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นจากภาคปฏิบัติของท่านเราก็ฟังไปเวลาท่านเล่าเสร็จเราก็กำหนดฟังไปแต่เมื่อมานั่งปฏิบัติจิตก็เลยมีแต่อยากได้เห็นอยากเป็นอย่างที่ท่านรู้ท่านเห็นเมื่อนานเข้มันคงจะไปรบกวนหรือไปกระทบกระเทือนจิตของท่านก็เลยพูดลอยขึ้นมาว่านิสัยวาสนาบารมีของแต่ละคนไม่เหมือนกันครูบาอาจารย์ท่านบำเพ็ญมาอีกอย่างหนึ่งเราบำเพ็ญมาอีกอย่างหนึ่งเวลาปฏิบัติไปจะให้เป็นอย่างท่านมันไม่ใช่จะเป็นไปได้ท่านว่าแต่จุดหลักจริงๆนั่นคือเน้นหรือกำหนดสติหลักอยู่กับคำบริกรรมอย่างเดียวจิตสงบแล้วจะเป็นลักษณะอย่างไรจะออกโลกเห็นอย่างไรเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ภาวนาก็มุ่งต่อความสงบอย่างเดียวอยากรู้อยากเห็นอย่างครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นนั้นมันไม่ใช่ฐานะท่านว่านิสัยวาสนามันคนละอย่างท่านพูดขึ้นมาลักษณะนั้นนี่แหละการบำเพ็ญของครูบาอาจารย์แต่ก่อนในแต่ความสู้อดสู้ทนจริงๆนั่นแหละแต่ก่อนนั้น Luang Por is referring to his earlier days as a younger monk practicing under Luang Por Plien. Luang Por Plien is also one of the famous teachers who's passed away some years ago. The usual routine at the monastery in the old days were that every evening the monks would still come together for the community evening chanting, be meditating and practicing together. And then after the practice, Luang Por tends to linger and then chit chat and talk to the Sangha. Often he would share his personal experiences with the Sangha. So when you are with Luang Por, you get to hear it for many days in, days out, about his special abilities, his special insights, his deep samadhi, and all kinds of other things that he'll be sharing with everybody. And Luang Por said for him, as he hears more and more of Luang Por Plien's wonderful qualities,
and psychic abilities, it became clear that when he's meditating in his mind, rather than meditating to get samadhi and peaceful, he was meditating to have the same experiences and goodness as Luang Por. And Luang Por Thong Daeng was saying that maybe Luang Por Plien caught on that, and one day he just turned and said, you know, when you're practicing, you have to understand that everybody have different paramitas and vasana and goodness that they have accumulated from the past lives and so on. So when you're practicing, it's not going to be possible for everybody to have the same experiences and the same insights all at once. You have to accumulate your own vasana and Pāramī. You have to practice according to your path of the practice. You have to focus your practice on the mantra that you are using. Practice on the technique that you are using. Not to practice to experience the result of other people. So only focus on your practice. And that's the only way that you can improve and become a good practitioner. So that was one of the advice I remembered being given by Luang Por. So one can easily get lost in ideas and fantasies of how meditation could be. But at the end of the day, we always have to come back to square one. Come back to being aware of our breathing. Come back to being aware of our mantra. แต่ก่อนไม่คิดว่าท่านเห็นด้วยแล้วก็คิดเอาคนเดียวแต่พอครูบาอาจารย์ทักอย่างนั้นก็เลยไม่ส่งจิตออกไปก็เลยอยู่กับคำบริกรรมอย่างเดียวแต่ผลที่สุดก็เลยเห็นความสงบเกิดขึ้นท่านว่าความอยากมันเป็นอุปสรรคเป็นนิวรณ์อันหนึ่งกั้นไม่ให้จิตของพวกเราลงไปสู่ความสงบเป็นสมาธิได้ท่านว่าความอยากเป็นนิวรณธรรมอันหนึ่งท่านเลยรู้เห็นพอท่านทักอย่างนั้นทำให้ไปอะไรเห็นเรื่องในครั้งพุทธกาลที่พระภิกษุบวชใหม่มาฝึกทำสมาธิน้อยเดียวพอจิตสงบนิดหน่อยก็เกิดเห็นอดีตชาติของตัวเอง100 ชาติพันชาติแสนชาติอดีตที่ผ่านมากับเพลินอยู่กับเรื่องตัวเองอย่างนั้นพระพุทธเจ้าท่านก็ทราบว่าโอ้ยที่ผ่านมาแต่อินทรีย์บารมีของพระองค์นี้ยังอ่อนท่านก็ปล่อยให้เพลินอยู่อย่างนั้นน่ะเมื่อหลายวันเข้าหลายเดือนเข้าพระองค์ก็เลยทักเอาบอกว่าเรื่องที่มันผ่านมามันเป็นเรื่องที่แก้ไขไม่ได้จะให้ดีกว่านั้นก็ไม่ได้จะให้เลวกว่านั้นก็ไม่ได้ท่านว่านั่นเลยสั่งว่าให้ย้อนจิตเข้ามาดูปัจจุบันนี้มันแก้ไขได้อันเรื่องที่ผ่านมามันแก้ไม่ได้ละมันผ่านแล้วท่านว่าอย่างนั้นพอท่านเตือนแค่นั้นภิกษุรูปนั้นก็เลยย้อนจิตเข้ามาอยู่กับปัจจุบันผลที่สุดก็เลยได้บรรลุอรหันต์ในคืนนั้นนี่แหละเรื่องข้างพุทธกาลก็มีมาให้ได้คติเพราะอันนี้เราก็เหมือนกันเมื่อเจอครูบาอาจารย์เตือนอย่างนั้นก็ได้สติก็เลยไม่ได้ส่งจิตไปอยากรู้อยากเห็นอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านเป็นนี่นะก็ได้คติอีกแบบหนึ่ง So when Luang Por was reminded of the practice, he instantly stopped the way that he was proliferating about the attainment and only focused his attention on the mantra and on the breathing. Because of that, by really focusing his attention on the practice, his mind became very peaceful, very tranquil, and he was able to experience the taste of samadhi. The same goes as this other story of a monk who was practicing during the Buddha's time. Even though the monk was a newly ordained monk and he only practiced for a short while, but because he had accumulated a lot of paramitas and vasana from the previous lives, and because of that, when he experienced a little bit of samadhi, he was able to recall and recollect a lot of his past lives, and he became excited.
But to his good fortune, other monks around him were also very gifted. When other monks realized that this monk, this newly ordained monk, was about to be attached to all of the nimittas about the past lives, and all those past life stories were reoccurring in his mind, he instantly reminded that newly ordained monk the importance of sticking to the mantra, the importance of sticking to the technique. And when the newly ordained monk heard of that advice, he took it to heart, and he really rearranged his practice and really focused his mind again. And by later that night, that very monk became fully enlightened. So when you get advice to simply practicing according to your usual technique, practicing by following your mantras or your breathing, this may sound very simple, but the simplicity of the practice can give rise to a lot of peacefulness of mind. We just have to be very brave, very bold in our practice, and really try to follow the techniques that we have. เนี่ยโดยเฉพาะเรานั่งสมาธิ 3-4 ชั่วโมงไปแล้วเนี่ยเวทนามันจะเต็มที่เวทนาเต็มที่ท่านบอกว่าเราไม่อยากให้มันหายอยากให้ดับก็อยากให้ดับมีหน้าที่ดูอย่างเดียวดูจิตดูกายเวทนาจิต3อย่างนี้อันไหนจะดับก่อนก็ให้มันดับดูแยกไปแยกมาดูไปดูมาผลที่สุดเวทนาดับก่อนจิตไม่ดับนี่นั่นน่ะพอเวทนาดับแค่นั้นน่ะโอ้ยทีนี้มันความเบากายเบาใจเหมือนมันเคยเจ็บเคยปวดมาก่อนมันจะเหาะจะลอยนี่แหละที่ว่าครูบาอาจารย์หรือพุทธเจ้าท่านแนะสอนให้เราพิจารณากายเวทนาจิตธรรมก็คือธรรมารมณ์ที่เกิดกับใจนั่นแหละนี่แหละมันนั่งภาวนานานๆพอจะรู้จะเห็นท่านให้ดูอยู่กับปัจจุบันก็ดูอันนี้ล่ะผลที่สุดเวทนาดับก่อนทุกครั้งเลยพอเวทนาดับแต่นั้นมาทุกอย่างก็เห็นความสัตย์ความจริงจิตเป็นธรรมชาติดับไม่เป็นตายไม่เป็นมันผู้บริสุทธิ์ก็คือจิตบริสุทธิ์แต่กายเวทนาทุกอย่างเขาเป็นเกิดดับแต่จิตนี่จะบริสุทธิ์นี่จะรับทราบอยู่นั่นตลอดเวทนาดับจิตอะไรกายดับอะไรทุกอย่างดับไปแต่จิตยิ่งผ่องใสยิ่งเบายิ่งเห็นความอะไรจะว่าอัศจรรย์ก็ไม่ผิดแต่ก่อนเรากลัวแต่จิตจะแตกจะดับแต่ผลที่สุดแล้วเป็นความเข้าใจเอาด้วยที่ไม่ฉลาดก็ถูกแต่กลัวแต่จิตจะดับจะตายแต่ที่สุดแล้วจิตตายไม่เป็นจริงๆพระพุทธเจ้าถึงว่าให้เรามาพิจารณางานภาวนาเพื่อจะมารู้จึงนี่นะรู้ระหว่างกายเวทนาจิตธรรม4อย่างนี้ละนี่ถ้ามันเป็นธรรมชั้นเอกเมื่อภาวนาไปถ้ามาย้อนมาพิจารณามาค้นคว้าจุดนี้เป็นที่เขาเรียกอะไรสงบศึกกันก็อยู่จุดนี้ล่ะงานภาวนา When one is practicing for many hours, Luang Por can recall many occasions where in the early days when he was practicing for 3-4 hours a night, the longer you sit, the longer you meditate, the longer you feel the stress, the pain within the body. On one occasion, he realized that he needed to observe those pain, and he was contemplating which one will go first, whether the pain will go first, or whether his citta or the sense of knowing will go first. As the pain increases, as the difficulty increases, and then all of a sudden, the pain, the difficulty just drop away. And having dropped away, he began to experience a lot of rapture, a lot of bliss, a lot of happiness that were never there before, that were never thought that would be possible. Before, he was always concerned that when the pain comes, when the difficulty comes, the body would break, the mind would break, I might die, something might happen. But having gone through that experience once,
the mind became clear and understood that between the citta and the body, regardless of what happened, the citta will never die. The body is the only thing that may change. Having understood that, the mind became very clear, very lucid and very bright. Before, it was always a concern that this body will die, this citta will die. The foolishness comes when we don't know, when we haven't got our personal experiences. But as we are practicing on, we will see that with our citta, our mind, our heart and mind, it will never die. It will always goes on. That's the reason why the Buddha asks us to practice, to bhavana, to practice and understand Kaya, Vedana, Chit, Tham. These four foundations of mindfulness is a means of allowing us to develop ourselves so that we could understand and experience that sense of peacefulness within our mind. นี่ละงานภาวนาถ้าไปถึงขั้นนี้มันจะเข้าใจอยู่ด้วยกันกายกับจิตอยู่ด้วยกันแต่ถึงขั้นนั้นมันเป็นคนละอันเดี๋ยวนี้เราแยกไม่ออกกายกับจิตอยู่ด้วยกันแต่ไม่เป็นอันเดียวกันแต่ถ้ายังไม่ภาวนายังไม่แยกก็หรือว่าเป็นอันเดียวกันหมดสำหรับพวกเราแต่พระพุทธเจ้าผู้รู้ผู้เห็นมาก่อนท่านถึงให้เราแยกดูพอแยกดูก็เป็นอย่างท่านพูดจริงๆกายเป็นกายจิตเป็นจิตเวทนาเป็นเวทนาคือต่างอันต่างจริงเวทนาก็อาศัยกายเกิดแต่ไม่ใช่เป็นกายใช่ไหมจิตกับกายอยู่ด้วยกันแต่เอาเข้าจริงๆก็เป็นคนละอันคนละสัดละส่วนแต่อยู่ด้วยกันนี่แหละกายเวลาเขาแตกเขาดับเขาก็อยู่กับโลกแต่จิตผู้บริสุทธิ์ก็เข้าสู่นิพพานนี่นะพระเจ้าเนี่ยท่านรู้เห็นนะโอ้ท่านแน่สอนสิ่งเหล่านี้ก็จะรู้จะเห็นได้ก็อาศัยภาคปฏิบัติคืออาศัยทำสมาธิภาวนาถึงจะเข้าไปรู้ไปเห็นตามความสัตย์ความจริงที่พระพุทธเจ้าท่านแนะท่านสอนเอาไว้ถ้าเราไปอ่านตำรับตำราไปจินตนาการไปมันก็ไม่ชัดอยู่ดีต้องเห็นด้วยอะไรภาคปฏิบัติจริงๆถึงจะเข้าใจชัดแยกด้วยภาคปฏิบัติถึงจะเป็นจริงอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ With everything, when we are new in our practice, it is common that we feel that this very body that we have and the citta, this sense of knowing, it all belongs to us as one. But when you have a certain level of concentration and samadhi, that is strong enough, you will be able to see that the body is one, the citta is another, and the vedana, the sensation, is another. But at first, you can only contemplate by thinking about it. You can only imagine what it would be like if my citta is out here, or my vedana is there, and the body is here, and the sense of knowing is there. But only when you have the samadhi and the concentration, then you will know wholeheartedly that the sense of knowing is just like this, the body is just like this, the vedana, the feelings are just like this. And at the end of the day, everything are only relying on this body as a means of practicing. So with this body, we have all the senses within us, and with that, we can learn from it. The Buddha have realized this very truth, and that's the reason why he has given us a lot of the guidelines, so that we can practice, so one day we can have the same experiences. Regardless of how much we may have read, how much teaching we may have been received, it can only come through your own personal practices, your own personal experiences, and only then you will truly understand the taste of what it is to be able to practice. การไปฝึกภาวนานะให้มันไปถึงจุดนั่นน่ะเอามาถึงจุดนั่นก็ถือว่างานภาวนาเรายังไม่จบ So Luang Por again likes to encourage all of you to please try to meditate and practice, so that one day you may be able to have a personal experiences and personal tastes of that tranquility, of that samadhi.